สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบกันหน่อยนะครับคือลองนึกภาพตามนะครับว่ามีอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์เครื่องหนึ่งเนี่ยเกิดอาการแปลกๆขึ้นมาจู่ๆก็ขึ้นโค้ดแจ้งเตือนมั่วไปหมดเลยเดี๋ยวก็บอกพัดลมเสียเดี๋ยวก็บอกว่าระบบสตาร์ทไม่ทำงานคือพฤติกรรมมันคาดเดาไม่ได้เลยช่างส่วนใหญ่ก็อาจจะพุ่งเป้าไปที่ชิ้นส่วนใหญ่ๆราคาแพงๆอย่างพวกแผงวงจรกำลังสูง ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะคิดแบบนั้นกัน แต่ว่าจากข้อมูลที่เรามีวันนี้เนี่ยนะครับทั้งคู่มือซ่อมแบบละเอียดผังวงจรที่แบบโอ้โหซับซ้อนมากแล้วก็วิดีโอวิเคราะห์เชิงลึกจากช่อง Aman Engineering Academy กับนิโคลาพิชอนยาทั้งหมดนี้มันบอกเราว่าผู้ร้ายตัวจริงอาจจะซ่อนอยู่ในที่ที่เรามองข้ามที่สุดเลยครับนั่นก็คือภาคจ่ายไฟวันนี้เราเลยจะมาตามรอยสืบสวนกันดูว่าทำไมวงจรเล็กๆที่สร้างไฟแรงดันต่ำอย่าง plus 12V plus 5V และ minus 12V ถึงเป็นตัวการสำคัญที่อยู่เบื้องหลังปัญหาใหญ่ๆทั้งหมดได้ เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันตรงกับหัวใจของเรื่องนี้จริงๆ คืออยากให้ลองมองภาคจ่ายไฟเหมือนเป็นระบบประสาทส่วนกลางของร่างกายเราเลย ไม่ใช่แค่อวัยวะชิ้นหนึ่ง ถ้าสมองของเราคือแผงวงจรควบคุมหรือ control card ครับ และกล้ามเนื้อคืออุปกรณ์กำลังสูงอย่าง IGBT ระบบประสาทนี่แหละค่ะ คือตัวส่งพลังงานและสัญญาณไปควบคุมทุกอย่าง ถ้าสัญญาณประสาทหรือพลังงานที่ส่งไปมันสั่นคลอนหรือไม่เสถียรเนี่ย ต่อให้สมองกับกล้ามเนื้อจะดีแค่ไหน ร่างกายก็ทำงานรวนไปหมดอยู่ดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่ารากฐานที่มันสั่นคลอนแบบนี้ มันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปทั้งระบบได้ยังไง โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มผ่าตัดดูระบบประสาทที่ว่านี้กันเลยดีกว่า จากข้อมูลที่ได้มาผมเข้าใจถูกไหมครับว่ามันไม่ได้มีภาคจ่ายไฟแค่ชุดเดียวโดดๆ แต่เหมือนเป็นเครือข่ายของวงจรหลายๆ ตัวที่ทำงานร่วมกัน ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นเป็นจุดที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิด ในคู่มือซ่อมของรุ่น SP520 เนี่ยเขาแยกชัดเจนเลยว่ามีอย่างน้อย 3 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกคือ Main SPS หรือ Switched Mode Power Supply นี่คือภาคจ่ายไฟหลักจริงๆ ทำหน้าที่รับไฟแรงดันสูงจากแผงโซลาร์เซลล์หรือแบตเตอรี่ ซึ่งอาจจะสูงถึงหลายร้อยโวลต์ แล้วก็แปลงลงมาเป็นไฟแรงดันต่ำที่วงจรดิจิตอลต้องการใช้ค่ะ ถ้าเราไปดูในผังวงจรจะเห็นว่ามีชิปควบคุมตัวหนึ่งทำหน้าที่เหมือนเครื่องกระตุ้นหัวใจ คอยสร้างจังหวะเพื่อผลิตไฟเลี้ยงหลักๆออกมา ทั้ง plus 12 โวลต์สำหรับไปเลี้ยงรีเลย์พัดลม แล้วก็วงจรขับต่างๆ ลบ 12 โวลต์ซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันสำหรับวงจรบางประเภท แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ plus 5 โวลต์ซึ่งเป็นเหมือนอากาศหายใจของแผงวงจรควบคุมเลยค่ะ เดี๋ยวนะครับมี Main SPS แล้วยังมีตัวอื่นอีกเหรอครับทำไมต้องทำให้มันซับซ้อนขนาดนั้นด้วย เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นอกจาก Main SPS แล้วเนี่ย ในคู่มือยังพูดถึง BAT-SPS ที่มาจากแบตเตอรี่โดยตรง และ AC-SPS ที่ดึงไฟมาจากไฟบ้าน คือการที่มีวงจรแยกกันแบบนี้ คือหัวใจของอินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดเลยค่ะ มันทำให้เครื่องฉลาดพอที่จะเลือกว่าจะดึงพลังงานจากแหล่งไหนมาใช้เป็นไฟเลี้ยงในขณะนั้น อ๋อ เช่น ตอนกลางคืนที่ไม่มีแดด มันอาจจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่หรือไฟบ้านมาเลี้ยงตัวเองให้พร้อมทำงาน ความซับซ้อนนี้ก็เพื่อความยืดหยุ่น และความออกกโตสุนโทชึกของระบบนั่นเองค่ะ อ๋อเข้าใจแล้วครับ มันคือการออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสถานการณ์นั่นเอง ทีนี้พอพูดถึงไฟเลี้ยงที่สำคัญที่สุดอย่าง plus 5V ที่เป็นเหมือนอากาศหายใจของการควบคุม ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าสนใจมาก จากเอกสารสรุปผังวงจร 50 พินของ Fonus กับ Sapoco มันมีจุดที่ทำให้ผมต้องหยุดคิดเลยครับ จุดไหนหรอคะ คือเขาใช้พินจำนวนมากอย่างไม่น่าเชื่อแค่เพื่อเรื่องไฟเลี้ยงครับ อย่างพิน 25 เนี่ยถูกระบุมาชัดๆเลยว่าเอาไว้ตรวจสอบแรงดันบวก 12 โวลต์โดยเฉพาะ แล้วก็มีพิน 26 27 28 3 พินติดกันเลยที่ทำหน้าที่รับไฟเลี้ยงบวกเข้ามา อืม แล้วยังมีพิน 29 30 31 32 อีก 4 พินรวดที่เป็นขากราว มันดูเหมือนจะเอ่อเกินความจำเป็นไปหน่อยไหมครับ ทำไมต้องทุ่นเททรัพยากรพินเชื่อมต่อมากมายขนาดนี้ กับแค่เรื่องพื้นๆอย่างไฟเลี้ยง นั่นเป็นการสังเกตที่เฉียบคมมากเลยค่ะ และมันบอกเราถึงปรัชญาการออกแบบทั้งหมดเลย คือการที่วิศวกรยอมสละพินที่อาจจะเอาไปใช้ทำฟังก์ชันอื่นได้อีกตั้งหลายอย่าง มาทุ่มกับไฟเลี้ยงและกราว มันบอกเราว่าสำหรับสมองของเครื่องแล้วเนี่ย ความเสถียรของพลังงานไม่ใช่แค่ฟีเจอร์หนึ่ง แต่เป็นความหมกมุ่นเลยก็ว่าได้ค่ะ ความหมกมุ่นเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เขาต้องการสร้างรากฐานทางไฟฟ้าที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือเบาะแสชิ้นแรกที่บอกเราว่า ปัญหาที่ดูเหมือนจะฉลาดซับซ้อนส่วนใหญ่
จริงๆแล้วมักมีต้นตอมาจากปัญหาโง่ๆอย่างเรื่องไฟเลี้ยงที่ไม่ดีพอเนี่ยแหละค่ะ โห เหมือนโดมิโนเลยสิครับถ้าอย่างนั้น หมายความว่าถ้าไฟหลักอย่าง plus 5 โวลต์จากเมนบอร์ดเกิดอ่อนลง หรือไม่นิ่งแม้แต่นิดเดียว มันจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเหรอครับ มันร้ายกว่าโดมิโนทั่วไปอีกค่ะ โดมิโนตัวสุดท้ายแค่ล้มลง แต่ในกรณีนี้มันไม่ใช่แค่ล้ม มันเริ่มทำงานผิดพลาดค่ะ บนแผงวงจรควบคุมเองจะมี IC ควบคุมแรงดัน หรือที่เรียกว่า regulator อีกชั้นหนึ่ง ที่รับไฟ plus 5 โวลต์เข้ามาแล้วแปลงให้เป็นไฟที่ต่ำลงไปอีกอย่าง plus 3.3 โวลต์ หรือ plus 1.8 โวลต์ เพื่อเลี้ยงชิปประมวลผลแกลงหรือ CPU โดยตรง ซึ่งเป็นสมองที่บอบบางที่สุด ทีนี้ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าวัตถุดิบตั้งต้นคือไฟ plus 5 โวลต์มันสกปรกหรือแกว่งไปมา ตัว regulator ก็จะพยายามอย่างสุดความสามารถที่ทำให้มันนิ่ง แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือไฟ plus 3.3 โวลต์ที่ออกมาก็จะแกว่งตามไปด้วย ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว มันไม่ใช่ว่าสมองจะดับไปเลย แต่แย่กว่านั้น คือสมองยังทำงานอยู่ แต่ทำงานโดยใช้ข้อมูลและพลังงานที่ผิดเพี้ยน เหมือนคนเมาที่พยายามจะขับรถเลยครับ มันอันตรายกว่าคนหลับไปเลยซะอีก ถูกเพ่งเลยค่ะ นั่นคือคำอธิบายที่ดีที่สุดเลย บนการ์ดควบคุมมันเต็มไปด้วย IC ที่ทำหน้าที่เป็นประสาทสัมผัส เช่น op amp ที่คอยขยายสัญญาณจากเซ็นเซอร์วัดกระแส หรือ IC เปรียบเทียบแรงดันที่คอยดูว่าแรงดันแบตเตอรี่อยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือไม่ IC พวกนี้ต้องการไฟเลี้ยงที่นิ่งมากๆ เป็นจุดอ้างอิง ครับ ถ้าไฟเลี้ยงซึ่งเป็นจุดอ้างอิงของมันแกว่งไปแกว่งมา ค่าที่มันอ่านได้ก็จะผิดเพี้ยนทั้งหมด มันจะเริ่มรายงานข้อมูลมั่วๆกลับไปให้ CPU เช่นบอกว่าแบตเตอรี่แรงดันต่ำทั้งที่จริงๆแล้วปกติดี หรือบอกว่ากระแสไฟ AC สูงเกินไป ทั้งที่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนฝันร้ายเลยนะครับ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นในระดับไมโครวินาที แต่สำหรับคนใช้งานที่เห็นอยู่หน้าจอ อาการที่แสดงออกมาจริง ๆ มันคืออะไรครับ เราจะเห็นอะไรบนหน้าจอบ้าง เรามาเชื่อมโยงทฤษฎีนี้เข้ากับสิ่งที่ผู้ใช้เจอจริงๆ ในคู่มือซ่อมส่วน troubleshooting กันค่ะ มาเริ่มที่โค้ดที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุดก่อนเลยนะคะ error code 01 พัดลมผิดปกติ อันนี้ตรงไปตรงมาค่ะ พัดลมระบายความร้อนส่วนใหญ่ใช้ไฟ plus 12 โวลต์ ครับ ถ้าแรงดันนี้อ่อนลงเหลือสัก 10 โวลต์หรือหายไปเลย พัดลมก็หมุนช้าหรือไม่หมุน ระบบตรวจจับได้ว่าความเร็วรอบผิดปกติก็แจ้งเตือนขึ้นมาค่ะ โอเค อันนี้เข้าใจง่ายครับ แล้วโค้ดที่มันดูซับซ้อนขึ้นไปหน่อยแหละครับ อย่าง error code 09 ที่บอกว่า bus soft start ล้มเหลว อันนี้มันเกี่ยวอะไรกับไฟ plus 12 โวลต์ครับ ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันเริ่มซับซ้อนขึ้น วงจร soft start เนี่ยอยากให้เปรียบเทียบเหมือนกับสวิตช์หลีไฟในบ้าน อ๋อ ครับ แทนที่เราจะเปิดสวิตช์ให้ไฟสว่างจ้าขึ้นมาทันที ซึ่งมันจะเกิดไฟกระชากอย่างรุนแรง เราค่อยๆหมุนปุ่มหรี่ไฟให้มันสว่างขึ้นช้าๆ วงจรนี้ก็ทำหน้าที่แบบเดียวกันกับตัวเก็บประจุหลักของเครื่องคือ ค่อยๆ ป้อนประจุเข้าไปช้าๆ เพื่อป้องกันการกระชากที่อาจสร้างความเสียหายได้ ทีนี้ปัญหามันเกิดได้2ทางค่ะ 1 คือตัววงจร soft start เองอาจจะต้องใช้ไฟ plus 12 โวลต์ที่นิ่งในการทำงาน ถ้าไฟนี้ไม่มีวงจรก็ตาย 2 ซึ่งเจอบ่อยกว่าคือวงจรอาจจะปกติดี แต่คำสั่งให้เริ่มทำงานมันไม่มาจากการควบคุม เอ้าทำไมล่ะครับ ก็เพราะอะไรอะคะ ก็เพราะการควบคุมเองกำลังเมาจากไฟเลี้ยงที่ไม่ดีพอ เลยลืมส่งสัญญาณไปสั่งงานวงจร soft start ค่ะ เดี๋ยวนะครับ นี่หมายความว่า error code 01 ที่เกี่ยวกับพัดลม กับ error code 09 ที่เกี่ยวกับการสตาร์ทเครื่อง ซึ่งดูเผินๆแล้วมันคนละเรื่องกันเลย อาจจะมีต้นตอมาจากสาเหตุเดียวกันเป๊ะๆคือไฟ plus 12 โวลต์ไม่เสถียรอย่างนั้นเหรอครับ ประเด็นนั้นเลยค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้การซ่อมอินเวอร์เตอร์มันท้าทายมาก คือคนส่วนใหญ่มักจะคิดเป็นเส้นตรง พอเห็นว่าพัดลมเสียก็ไปดูที่พัดลม พอเห็นว่า soft start เสียก็ไปดูที่วงจร soft start แต่จริงๆ แล้วรากของปัญหามันอาจจะอยู่ที่เดียวกันเลยก็ได้ ในฟอรัมช่างซ่อมมีเรื่องเล่าคลาสสิกเลยนะคะ มีคนหนึ่งใช้เวลาเป็นอาทิตย์พยายามแก้ปัญหา error code 09 ครับ เขาทุ่มเงินเปลี่ยนอะไหล่กำลังสูงอย่าง IGBT ไปซึ่งแพงมาก แต่ก็ไม่หาย สุดท้ายเจอว่าตัวปัญหาคือคาปาซิเตอร์หรือตัวเก็บประจุตัวเล็กๆ ราคาไม่ถึง 10 บาท ในภาคจ่ายไฟ plus 12 โวลต์มันเสื่อมสภาพ เขาพยายามจะผ่าตัดสมองทั้งที่คนไข้แค่ขาดน้ำเท่านั้นเองค่ะ โห เป็นเรื่องเล่าที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ แสดงว่าอาการรวนอื่นๆ ที่ดูไม่เกี่ยวกันเลย ก็น่าจะมาจากเรื่องนี้ได้เหมือนกัน
พลาดแทบทั้งหมดมีรากมาจากเรื่องนี้ได้ เช่นโค้ด 03 หรือ 04 ที่บอกว่าแรงดันแบตเตอรี่สูงหรือต่ำเกินไป ก็อาจจะเกิดจากที่ IC วัดแรงดันบนการ์ดควบคุมมันเมา เพราะไฟเลี้ยงไม่ดีเลยอ่านค่าผิด อ๋อ หรือโค้ด 06 หรือ 58 ที่เกี่ยวกับการจ่ายไฟ AC output ผิดปกติ ก็อาจจะเพราะสมองของเครื่องคำนวณผิดพลาด แล้วส่งสัญญาณไปสั่งงานภาคกำลังแบบมั่วๆ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะอุปกรณ์หลักเสีย แต่เพราะผู้สั่งการคือการ์ดควบคุมมันสับสนไปหมดแล้วนั่นเองค่ะ เข้าใจทะลุปรุโปรงเลยครับ แสดงว่าเวลาเครื่องรวนสิ่งแรกที่คนทำอาจจะไม่ใช่การมองหาชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุด แต่ควรเริ่มจากจุดที่เล็กและเปราะบางที่สุด อย่างภาคจ่ายไฟนี่เอง ในวิดีโอของช่างชาวรัสเซียก็ย้ำเลยนะว่า จุดแรกที่ต้องเช็คเสมอคือ ตัวเก็บประจุในภาคจ่ายไฟพวกนี้ เพราะมันเป็นเหมือนยางรถยนต์ที่ใช้ไปนานๆก็ต้องเสื่อมสภาพ และเป็นต้นเหตุของปัญหาไฟไม่นิ่งส่วนใหญ่เลย ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนมุมมองในการวิเคราะห์ปัญหาจากบนลงล่างหรือท็อปดาวน์มาเป็นล่างขึ้นบนหรือบอททอมอัพคือเริ่มจากรากฐานก่อนจะไปดูส่วนอื่นๆ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้คุยกันในวันนี้ก็คือ ภาคจ่ายไฟหลัก มันไม่ใช่แค่ส่วนประกอบหนึ่ง แต่เป็นรากฐานของความเสถียรและตรรกะการทำงานทั้งหมดของอินเวอร์เตอร์เลย ปัญหาเล็กๆที่เกิดกับไฟ plus 12 โวลต์หรือ plus 5 โวลต์มันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะจุด แต่มันส่งผลกระทบเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ไปทุกฟังก์ชัน ตั้งแต่ประสาทสัมผัสในการวัดค่า ไปจนถึงสมองที่ใช้ในการสั่งงาน นั่นคือหัวใจของเรื่องนี้จริงๆ ค่ะ ระบบทั้งหมดของอินเวอร์เตอร์มันทำงานเป็นวงจรปิดหรือ closed loop การควบคุมต้องมีไฟที่นิ่งเพื่อที่จะอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ได้อย่างถูกต้อง จากนั้นมันถึงจะประมวลผลแล้วเขียน หรือส่งสัญญาณไปขับเคลื่อนอุปกรณ์กำลังสูง แต่กระบวนการส่งสัญญาณออกไปนั้น ก็ต้องอาศัยไฟเลี้ยงที่นิ่งสำหรับวงจรขับหรือ driver circuit อีกทอดหนึ่ง การล้มเหลวของภาคจ่ายไฟแรงดันต่ำจึงเป็นการตัดทำลายวงจรนี้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่เปราะบางที่สุดเลยค่ะ ตอนมากๆ แต่ดันไปสร้างอยู่บนฐานที่เป็นดินโคลน สุดท้ายไม่ว่าโครงสร้างข้างบนจะออกแบบมาดีแค่ไหน มันก็พร้อมจะพังลงมาได้ทุกเมื่อ เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ แล้วมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปคบคิดกันต่อนะคะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่าอุปกรณ์ในภาคจ่ายไฟ ซึ่งส่วนใหญ่มีราคาไม่สูงเลย อย่างตัวเก็บประจุหรือชิปควบคุมไม่กี่ตัว มันมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อการทำงานของทั้งระบบที่ราคาหลายหมื่นบาท มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า คุณภาพในการออกแบบและเลือกใช้อุปกรณ์ในส่วนที่เป็นรากฐานนี้ จะส่งผลต่อความน่าเชื่อถือและอายุการใช้งานของอินเวอร์เตอร์ในระยะยาวได้มากแค่ไหน นั่นสินะครับ นี่อาจจะเป็นจุดที่ผู้ผลิตบางรายเลือกที่จะลดต้นทุนหรือเปล่าคะ เพราะมันเป็นส่วนที่ผู้ใช้ทั่วไปมองไม่เห็นและไม่เข้าใจ แต่ผลกระทบของมันกลับปรากฏออกมาในรูปแบบของความรวนและความไม่น่าเชื่อถือในระยะยาว ก็น่าคิดนะคะ